หัวข้อของเราวันนี้บอกว่าจงกล้าหาญในการรับผิดชอบปัญหาคือหลายคนไม่กล้าหาญในการทำสิ่งดีแต่กล้าทำสิ่งไม่ดีหลายคนไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตนเองกระทำไปหลายคนชอบรับชอบแต่ไม่รับผิดวันนี้พระคัมภีร์สอนเราบอกว่าเรามีทางเลือกที่จะรับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบแต่ว่าผลที่ตามมายังไงเราหนีความรับผิดชอบไม่พ้นเรามีสิทธิ์จะไม่รับผิดชอบแต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธผลจากการไม่รับผิดชอบในเวลานี้พระคัมภีร์ได้เล่าเรื่องหนึ่งให้เราฟังเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยู่เฉยๆต้องมานั่งตัดสินใจว่าเขาจะกล้าหาญขึ้นมาไหมในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำคนอื่นทำแต่มันเสียหายและมันเสียหายใหญ่ด้วยและถ้าหากว่าเขาไม่กล้าหาญลุกขึ้นมาร่วมรับผิดชอบในสิ่งที่คนที่เกี่ยวข้องกับเขาเป็นญาติของเขาเกี่ยวทั้งเชื้อชาติเกี่ยวทั้งเรื่องของสายโลหิตแต่ว่าเขาอยู่ๆเขาต้องมาตัดสินใจว่าเขาจะรับผิดชอบไหมกับสิ่งที่คนอื่นทำเขาไม่ได้ทำเรื่องราววันนี้เป็นเรื่องของลุงหลานสองคนเป็นลุงที่มีหลานสาวลุงคนนี้ชื่อโมเดคายเขามีหลานหรือบางคนก็ว่าเหมือนเป็นลูกเลี้ยงด้วยซ้ำชื่อว่าเอสเตอร์เรื่องราววันนี้เราจะอ่านตัดตอนนะครับหนังสือเอสเตอร์มีอยู่10 บทแต่วันนี้เราจะลองอ่านในตัดตอนในบทที่4นั้นเรามีพระคัมภีร์ชื่อเอสเตอร์บทที่4ข้อ13ถึง17ถ้าหากพี่น้องมีพระคัมภีร์แล้วนะครับเราอ่านด้วยกันดีไหมครับเรื่องราวสรุปให้ฟังก่อนว่ามันมีเรื่องราวก็คือว่าอยู่โมเดคายเนี่ยไปทำให้อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮามานไม่สบายใจแล้วปรากฏว่าฮามานคนเนี้ยเป็นคนที่มีอำนาจมีอิทธิพลมากเลยพอไม่พอใจก็จะจัดการเล่นงานโมเดคายแต่ว่าฮามานคือเรียกแกเป็นคนอารมณ์ร้ายแรงมากนะแกไม่พอใจคนเดียวแต่จะฆ่าให้มันตายทั้งโคตรเลยไอ้คนที่เขาไม่พอใจและฆ่าทั้งโคตรยังไม่พอนะฆ่าทั้งเผ่าพันธุ์เลยไม่น่าเชื่อว่าอารมณ์โกรธของคนหนึ่งเนี่ยหรือความไม่พอใจคนหนึ่งเนี่ยจะนำให้เขากล้าทำโอ้โหสิ่งที่เลวร้ายมากเลยนะที่รุนแรงมากเลยทั้งที่จริงๆแล้วในพระคัมภีร์เราสอนบอกว่าฟันแทนฟันตาแทนตาแปลว่าให้แก้แค้นได้ในระดับที่จำกัดถ้าใครมาทำฟันหลุดไปซี่หนึ่งเนี่ยในพระคัมภีร์สอนบอกว่าสมัยโบราณแล้วเนี่ยถ้าคุณต้องการเอาคืนได้ขนาดไหนเอาคืนได้แค่1 ซี่นั่นไอ้คำว่าฟันแทนฟันตาแทนตาไม่เคยส่งเสริมให้ไปแก้แค้นแต่เป็นการระงับการแก้แค้นไม่ให้อยู่ในขอบเขตไม่ให้เกินขอบเขตที่ควรจะเป็นนั่นดูเหมือนว่าการที่ฟันแทนฟันตาแทนตาจะเป็นข้อแก้ตัวให้เราให้โจทย์สามารถทำอะไรตอบโต้รุนแรงกับคนที่ผิดต่อเรามันไม่ใช่แต่เป็นการย้ำเตือนโจทย์ว่าอย่าใช้อารมณ์รุนแรงในการทำการรุนแรงกว่าเหตุกลับคืนไปสู่คนนั้นถ้าเขาทำตาบอดไปข้างหนึ่งพระคัมภีร์ก็บอกว่าเตือนไว้ก่อนนะถ้าจะเอาคืนเนี่ยเอาตาบอดคืนได้แค่ตาข้างเดียวคุณจะไปตาคืนเกินข้างหนึ่งไม่ได้เป็นการเตือนเอาไว้ว่านะเวลาทำอะไรเนี่ยอย่าให้มันเกินไปนะครับชดใช้ก็ชดใช้ในระดับที่เหมาะสมก็ต้องมีผู้พิพากษามีศาลขึ้นมาแล้วเดี๋ยวนี้เพื่อความชัวร์ว่าตัดสินแล้วไม่พลาดเอาสัก3 ศาลเลยนะถ้าหลุดมาศาลแรกไปแล้วมันยังไม่ค่อยดีหรือมันเกินเหตุก็ศาลที่2ก็มาไปคุยกันใหม่และไปอุทธรณ์นะสุดท้ายก็ต้องเอาละมันไม่มีทางเลือกต้องตัดสินใจถูกผิดต้องตัดสินใจแล้วเอาแค่3 ศาลก็พอแล้วนะฎีกาก็จบเลยไม่ต้องเถียงอีกแล้วจบเลยแค่นี้ด้วยเหตุนี้เองเรื่องราวตอนนี้มันเกิดขึ้นมาก็คือว่าฮามานเนี่ยแกอารมณ์ร้ายและแกก็จะเอาแบบเกินเหตุซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฮามานอาจจะโกรธโมเดคายเรื่องที่โมเดคายไม่แสดงความเคารพเขาก็จริงอยู่แต่ว่าต้องไปดูนะเราต้องไปหาพยานบุคคลพยานหลักฐานอะไรมายืนยันว่าโมเดคายเจตนาหมิ่นประมาทท้าทายหรือทำร้ายอะไรฮามานไหมซึ่งเราอ่านดูแล้วก็ไปเจอเรื่องนั้นว่าโมเดคายเจตนาจะไปทำร้ายอะไรฮามานแต่ฮามานตีความว่าการที่โมเดคายไม่ให้เกียรติเขาเป็นเรื่องใหญ่และต้องเอาให้ตายเลยนะแล้วรุนแรงมากเกินกว่าเหตุเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าฮามานคนเนี้ยแกสนิทกับพระราชาหรือกษัตริย์ชื่อว่าอาหะสุเอรัตเป็นกษัตริย์อาณาจักรเปอร์เซียซึ่งสมัยนั้นน่ะกำลังครอบครองดินแดนไปไกลโพ้นข้ามทวีปเลยและอาหะสุเอรัตเนี่ยเป็นพระราชาที่ยิ่งใหญ่มากในอาณาจักรเปอร์เซีย
ถ้าใครชอบดูหนังประเภทพวกสงครามเก่าๆก็จะพบเรื่องอาณาจักรเปอร์เซียแล้วเวลาเปอร์เซียได้ลุกลามขึ้นไปประเทศไหนที่จะไปสู้ก็สามารถสู้ไม่ได้นะครับก็จะพ่ายแพ้ไปแต่กษัตริย์ที่ชื่อว่าอาหาสุเอรัตเนี่ยแกมีภรรยาสวยหรือมีมเหสีสวยเรื่องราวก็คือว่าพอมีมเหสีสวยเนี่ยวันหนึ่งจัดงานเลี้ยงแล้วข้าราชการก็บอกว่าขอให้กษัตริย์ได้เชิญพระราชินีเสด็จมาด้วยนะเพราะว่าพระราชินีสิริโฉมงดงามนะเป็นที่เรื่องลือทั่วแผ่นดินจะขอให้พระราชินีมาปรากฏตัวหน่อยแต่เรื่องราวปรากฏบอกว่าพระราชินีเกิดทะนงตนสูงว่าตนเองสวยงามและพระราชาเนี่ยกษัตริย์นี่ก็รักครั้นั้นก็ไม่มีอารมณ์จะไปไม่ไปพอไม่ไปเรื่องราวใหญ่โตเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะอ่านดูนะครับแต่ผมจะให้เรารู้เบื้องหลังนี้ก่อนว่าสุดท้ายเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนที่พระนางวัชทีซึ่งเป็นพระมเหสีหรือพระราชินีของกษัตริย์อาหาสุเอรัตไม่มาร่วมในงานข้าราชการโกรธมากเลยข้าราชการเข้าชื่อกันบอกว่าพระราชาต้องจัดการปรามมเหสีหรือปรามพระราชินีเพราะพระราชินีทำเกินไปเรียบร้อยแล้วโดยเหตุนี้เองจึงเสนอให้ปลดพระราชินีวัชทีจากนี้เป็นต้นไปห้ามมาเข้าเฝ้าพระราชาอีกต่อไปพูดง่ายว่าเสร็จเลยพระนางวัชทีภายในพริบตาเดียวกลายเป็นพระนางวัชพืชไปเรียบร้อยไร้ค่าไปในพริบตาเดียวเลยเมื่อเข้าเฝ้าพระราชาไม่ได้ก็กลายเป็นวัชพืชไปเรียบร้อยเลยสุดท้ายแต่ว่าพระราชาต้องมีราชินีจึงได้ออกประกาศหาแล้วก็ส่งพวกพูดง่ายคนราชสำนักเนี่ยไปเสาะหาช้างเผือกมาว่าใครเหมาะสมเป็นราชินีก็ไปได้ผู้หญิงคนหนึ่งมานะครับเป็นสาวสวยชื่อว่าเอสเตอร์มาเป็นราชินีเอสเตอร์ต้องผ่านกระบวนการนะผ่านกระบวนการเข้าคอร์สเสริมสวยน้ำอาบน้ำทาปากทาเล็บหรือลดน้ำหนักใช้มีน้ำมีนวลอาบน้ำผึ้งน้ำนมแล้วก็แต่ใช้เข้าคอร์สเป็นหลายเดือนเลยนะกว่าจะถึงเวลาส่งตัวเข้าเป็นมเหสีปรากฏว่าพระราชินีเอสเตอร์เนี่ยตอนที่ส่งตัวเข้ามาแม่สุดยอดเลยนะประทับใจจนกษัตริย์อังกฤษลืมวัชทีไปเลยเพราะว่าชอบเอสเตอร์มากแต่ว่าเอสเตอร์นี่ก็วางตัวดีพยายามไม่ไปก้าวก่ายเพราะว่าหลังจากที่ออกกฎหมายหลังจากที่พระนางวัชทีทำผิดแล้วเนี่ยเปอร์เซียออกกฎหมายใหม่ให้ภรรยาทุกคนต้องให้เคารพสามีถ้าวันนี้ประเทศไทยออกกฎหมายภรรยาต้องเคารพสามีโอ้จะเป็นยังไงบ้างนะเวลาหมอออฟมาเจอหมอตั้มต้องคุกเข่าลงสวัสดีกราบพระสามีตั้มนะแต่เรื่องราวจะเป็นยังไงไม่ทราบว่าเป็นยังไงพวกเราจะชอบไหมนะตัวภรรยาของคุณตู่มาถึงก็เคารพคุกเข่าลงสวัสดีกราบพระพี่ตู่ด้วยความเคารพนับถือนะจะเป็นยังไงดีบ้างพอผู้หญิงไม่เคารพต้องถูกบังคับให้เคารพนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์สมัยก่อนผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตีตัวเสมอผู้ชายแล้วนี่หนักกว่านั้นอีกท้าทายผู้ชายด้วยแล้วท้าทายใครไม่ท้าทายสามีที่เป็นกษัตริย์ด้วยกษัตริย์ดูไม่มีหน้ามีตาอยู่แล้วสุดต้องออกกฎหมายนี้แต่ว่าพอเอสเตอร์เข้ามาเป็นพระราชินีแล้วก็วางเนื้อวางตัวดีไม่เข้าไปก้าวก่ายเพราะว่าตอนนี้ออกกฎหมายเรื่องสำคัญเลยนะครับถ้าหากว่าพระราชินีอยู่เกิดเดินเข้ามาหากษัตริย์แล้วบอกว่ากษัตริย์กำลังยุ่งอยู่แล้วกษัตริย์ไม่เรียกพระราชินีก็เข้าไม่ได้ข้ามเส้นเมื่อไหร่เดี๋ยวตายเลยนะห้ามเส้นเลยนะเพราะว่าคนเก่าทำให้เกิดไม่พอใจนั้นคนใหม่ก็เลยมีเส้นนะเมื่อก่อนเรียกมาไม่มาตอนเนี้ยถ้ามาเองอะไม่ให้เข้าเลยนะพระราชินีต้องยืนลองเรียกให้กษัตริย์ช่วยหน่อยถ้ากษัตริย์ไม่เรียกเสร็จเข้าไม่ได้ถ้าฝ่าฝืนก็ตายอีกลำบากมากนะเป็นราชินีองค์ต่อมานี่ลำบากหน่อยเพราะว่าองค์แรกสร้างให้เกิดมีช่องว่างทางกฎหมายด้วยซึ่งเวลาออกกฎหมายนี่มีความหมายว่ากษัตริย์ก็ต้องทำตามกฎหมายด้วยแล้วถ้าหากว่าพระกษัตริย์ไม่ช่วยเหลือในการที่จะให้พระราชินีเข้ามาแล้วพระราชินีเข้ามาเองโทษตายเลยถ้ากษัตริย์จะยื่นไม้เท้าไปให้หน่อยนึงแล้วบอกเข้ามาได้ก็เข้ามาถ้าไม่ยื่นมาเข้ามาเองตายถ้าคิดดูนะถ้าออกกฎหมายฉบับนี้มาปรากฏว่าเฟสอยากจะเข้าเฝ้าต้นแล้วต้นทำไม่เห็นนะเฟสก็วิงวอนขอร้องต้นก็ไม่เห็นเฟสเดินเข้ามาเองเลยความเคยชินมันก็จับหูเลยตาย
ตามกฎหมายนี่คือตายเลยนะทำอย่างนี้ไม่ได้นะห้ามนะผิดกฎหมายเลยทีเดียวไอ้กฎหมายต้องวางไว้ก่อนนอกเรื่องนิดนึงกฎหมายเนี่ยไม่ได้ยุติธรรมเสมอไปกฎหมายไม่ได้บริสุทธิ์เสมอไปกฎหมายไม่ได้ดีเสมอไปแต่กฎหมายมันมีสิทธิอำนาจเพราะว่าเราลงมติที่จะให้มีกฎหมายและเราทุกคนต้องยอมรับสิทธิอำนาจของกฎหมายนั้นว่าจะถูกหรือผิดผมก็ไม่แน่นะครับว่าวันหนึ่งข้างหน้าประเทศไทยจะมีอารมณ์ขันหรือบ้าบอที่จะออกกฎหมายนี้ให้ภรรยานะเคารพสามีอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่รู้นะจะมีหรือเปล่าไม่แน่ถ้าเกิดอารมณ์ดีขึ้นมาวันหนึ่งเกิดพลิกผันประเทศอะไรเปลี่ยนแปลงไปได้นะเราไม่รู้เลยเพราะว่ามันขึ้นอยู่พวกมากหลักไปต่อไปมีการเลือกตั้งผู้ชายเข้าสภาล้วน100%เต็มทั้งสภาสูงสภาล่างแล้วมีคนเสนอว่าผู้ชายถึงเวลาแล้วลงกฎหมายเลยผู้หญิงต้องเคารพกราบสามี3 ครั้งก่อนนอนโอ้โหใครไม่กราบต้องมีโทษทางกฎหมายนะโอเคนะทำกฎหมายโทษอะไรบ้างไปเลยอันนี้อันตรายมากกฎหมายเนี่ยถ้าถูกใช้ผิดอันตรายเพราะว่าคนร่างกฎหมายเป็นคนบาปคนร่างกฎหมายเป็นคนบาปและบางครั้งอาจจะมีกฎหมายบาปก็ได้นะกฎหมายดีก็มีนะแล้วแต่เรื่องนี้ปรากฏว่าเรื่องราวเนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่พระนางเอสเตอร์ขึ้นมาเป็นพระราชินีแล้วปรากฏต่อมาฮามานแล้วก็เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาตำแหน่งสูงแล้วก็ภาคภูมิใจมากทุกคนมีแต่เคารพฮามานทุกที่เลยแต่โมเดคายอยู่ตรงนั้นไม่แสดงความเคารพฮามานก็เลยวางแผนกำจัดชนชาตินี้ด้วยการไปเสนอที่จะทูลเกล้าถวายทรัพย์ถวายเงินให้พระราชาหรือกษัตริย์โดยมีให้ข้อมูลเท็จกึ่งเท็จค่อนข้างจะเท็จว่าเวลานี้มีคนชนชาติหนึ่งอยู่แผ่นดินเปอร์เซียกำลังจะวางแผนก่อสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศชาติกษัตริย์ก็ถามว่ามันคือชนชาติไหนเด้อมันคือพวกยิวมันจุกระจายทั้งประเทศเลยแล้วพวกยิวเนี่ยมันจะมายึดถ้าเป็นสมัยนี้ก็มันจะมายึดเกาะมันจะมายึดอำเภอมันไปยึดเมืองนั้นเมืองนี้จนพระราชาตกกระจายหมดเลยเหรอไม่ได้เหรอแล้วทำยังไงดีอ่ะพระองค์จะฆ่าขอพระองค์ทรงโปรดที่ตัดไฟต้นลมกำจัดชนพวกนี้ก่อนที่มันจะหือขึ้นมาอย่างงุ่นอย่างนี้ตอนนั้นพระราชาได้เงินบริจาคจากฮามานเยอะก็ประทับใจพอใจอยู่2พูดถึงเรื่องความมั่นคงของชาตินะในเวลานี้พวกยิวที่จะสร้างความวุ่นวายในประเทศนี้โอ้โหหนักใจอันที่3ฮามานเสนอตัวว่าข้าพเจ้าจะเป็นคนอาสาตัวจัดการกับมันเองนะขอให้อำนาจเขาด้วยและสุดท้ายฮามานก็ได้มอบอำนาจจากกษัตริย์ให้จัดการกับชนชาติก่อความวุ่นวายนี้ที่เรียกว่ายิวฮามานก็เลยวางแผนบอกว่าเขาทำพิธีอันนี้เขาจะส่งม้าเร็วส่งเดินทางไปทุกทิศเลยเพื่อไปบอกเจ้าเมืองทุกเมืองบอกว่าจะนัดวันหนึ่งที่ให้ถึงวันนั้นเมื่อไหร่แล้วให้ทุกเมืองจัดการขึ้นมาฆ่าชนชาติยิวให้หมดทั้งแผ่นดินเลยแล้วเขาก็ใช้วิธีสมัยก่อนเวลาจะหาวันเนี่ยเขาจะทอดสลากคำว่าสลากหรือฉลากอันนี้ในภาษาเบอร์เชียวนะคือคำว่าเปอร์เขาทอดเปอร์ทอดฉลากเปอร์หรือปูเนี่ยเสียงมันแล้วก็อยู่ในลักษณะของปลาเนี่ยแหละเปอร์ปูแล้วแต่เขาก็เลยทอดฉลากได้วันมาเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าเราพูดเอาเปรียบเทียบแบบบ้านเราเงี้ยกันนะไม่เกี่ยวกันในพระคัมภีร์แล้วเอาเรื่องวันวิธีการหาวันทุกทอดออกมาปุ๊บได้มาตึงออกมาแล้วเป็นวันที่18เดือนธันวาคมนั่นมีความหมายว่าม้าเร็วจะถูกส่งไปพระราชาก็จะออกกฤษฎีกาถึงเจ้าเมืองทุกเมืองว่าในวันที่เมื่อกี้บอกที่อะไร18ธันวาคมให้ทุกเมืองที่มีคนยิวอยู่ในเมืองลุกขึ้นมาฆ่าให้หมดใครอยู่ลำพูนได้คำสั่งมาเจ้าเมืองลำพูนต้องสำรวจดูว่ามียิวอยู่กี่บ้าน18ธันวาฆ่าหมดใครอยู่นะสงขลาเปิดดูเลยนะหรืออำเภอนะสงขลามีกี่คนพอถึงเวลานั้น18ธันวาลุกขึ้นมาฆ่าหมดเลยรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำกฤษฎีกาส่งแล้วแก้ไม่ได้อันสำคัญมากนะครับเวลานั้นแต่เวลานั้นกษัตริย์ได้ข้อมูลเท็จกษัตริย์ได้ข้อมูลยุยงมาบวกกับการหว่านล้อมในเชิงการถวายเงินอะไรต่างๆด้วย
กษัตริย์ก็เลยให้ตัวของฮามานไปจัดการและฮามานก็ทอดเปอร์หรือสลากนะครับออกมาได้วันเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าอีท่าไหนไม่ทราบโมเดคายไปทราบข่าวมาว่าเวลานี้แผนการของฮามานนะก็คือฆ่าทั้งชนชาติเลยโอ้โหโมเดคายนี่ช็อกเลยแต่ว่าเอาละไม่มีทางอื่นแล้วคิดนอนคิดตะแคงคิดแล้วยังไงก็ไม่รู้จะช่วยชนชาติได้ยังไงเพราะว่าม้าเร็วจะถูกส่งออกไปถ้าเปรียบเทียบกรุงเทพเป็นเมืองหลวงสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องบินมีรถต้องเอาม้าวิ่งนะนั้นม้าต้องวิ่งไปเมืองหนึ่งแล้วพักส่งไปอีกเมืองไปเรื่อยๆเอาสารส่งไปครบทุกจังหวัดเลยและอาณาจักรเปอร์เซียนี่กว้างใหญ่ด้วยนะในขณะนั้นเองสุดท้ายวันเวลาส่งม้าเร็วออกแจ้งข่าวแล้วก็จะฆ่ามาถึงเรียบร้อยแล้วฮามานจัดการหมดเลยรับราชอำนาจมาเรียบร้อยแล้วนี่คือปัญหาไหมบางครั้งเนี่ยบางทีกษัตริย์หรือผู้ปกครองเนี่ยบางครั้งก็ลำบากใจนะไอ้คนข้างๆเนี่ยนะให้ข้อมูลเท็จบ้างกราบทูลเท็จบ้างนะให้ข้อมูลเชิงลบบ้างเชิงร้ายบ้างเนี่ยทำให้คำสั่งออกไปเนี่ยที่เป็นกฎหมายเนี่ยบางครั้งมันรุนแรงมากแล้วเอาเป็นเครื่องมือการทำลายล้างได้ทุกๆการเมืองทุกๆสมัยจะมีการเข็นฆ่าโดยการทำให้ผู้มีอำนาจได้ข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนแล้วมอบอำนาจให้ตัดสินใจในการจัดการกับใครหรือบางกลุ่มแล้วบางครั้งมันก็เป็นความผิดพลาดทางข้อมูลเวลานี้พระราชาก็ไว้ใจมากหรือกษัตริย์อาสุเอรัสก็ไว้วางใจตัวของฮัมมันก็ยิ้มกลิ่มโหตัดชุดฉลองเตรียมตัวงานใหญ่รับตำแหน่งขึ้นมาอย่างนั้นนะจากนั้นก็ส่งนะทอดสลากได้เปอร์ได้วันที่แล้วส่งไปเลย18ธันวานะครับอันนี้สมมุตินะอย่าไปจำว่าเป็น18ธันวาจริงๆนะสมมุติเฉยๆให้เตรียมฆ่าคนยิงขึ้นหมดเลยพอโมเดคายเป็นลุงได้ยินเสียใจมากเลยการที่เขาไปแสดงความเคารพกับฮามานเพียงครั้งเดียวมันจะตายทั้งชนเผ่าเลยตัวของฮามานก็เสียใจก็เลยส่งคนไปหาเอสเตอร์ซึ่งเป็นว่าที่เป็นหลานหรือลูกเลี้ยงบอกว่าเอสเตอร์ช่วยหน่อยเถอะรู้ไหมครับพอโมเดคายส่งคนไปบอกเอสเตอร์ก็บอกว่าลุงหนูจะเอาตัวไม่รอดเลยถ้าหนูบุ่มบามก็ไปหากษัตริย์นะเข้าใจไหมกษัตริย์ไม่ให้เข้านะหนูก็ตายแล้วลุงให้หนูทำลำบากมากนะหนูเองไม่กล้านะหนูจะทำยังไงเพราะว่าตอนนี้หนูก็อยู่สบายดีนะแต่อยู่ๆเนี่ยลุงโยนเผือกร้อนมาอย่างเนี้ยหนูจะตายเอาอะดูต่อไปครับนี่คือเรื่องราวที่ลุงกับหลานพูดกันแต่เริ่มมาลองดูครับนี่เราตามบทที่4แล้วเมื่อกี้เราเล่าเรื่องมาเนี่ยวันนี้บทที่4แล้วโอเคพร้อมกันอ่านครับ1 2 3โมเดคายจึงบอกเขาให้กลับไปทูลตอบพระนางเอสเธอร์ว่าอย่าคิดว่าเธออยู่ในพระราชวังแล้วจะรอดพ้นได้ดีกว่าพวกยิวอื่นๆเพราะถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้ความช่วยเหลือและการช่วยกู้จะมาถึงพวกยิวจากที่อื่นแต่เธอและครัวเรือนบิดาของเธอจะพินาศที่จริงเธอมารับตำแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ก็เป็นได้นะใครจะรู้แล้วเอสเธอร์ตรัสกับเขาให้ไปบอกโมเดคายว่าไปเถิดให้รวบรวมพวกยิวทั้งสิ้นที่หาพบในสุสาและถืออดอาหารเพื่อฉันอย่ารับประทานและอย่าดื่มเป็นเวลา3 วันทั้งกลางวันและกลางคืนฉันและสาวใช้ของฉันจะอดอาหารอย่างท่านด้วยแล้วฉันจะเข้าเฝ้ากษัตริย์แม้ว่าเป็นการฝืนกฎถ้าฉันพินาศฉันก็พินาศโมเดคายก็ไปทำทุกอย่างตามที่พระนางเอสเธอร์รับสั่งแก่ท่านลองสรุปที่อ่านเมื่อกี้กระตั้งกันแท่นอีกทีนึงได้ความว่าโมเดคายเนี่ยไปส่งคนไปแล้วคำตอบออกมาอย่างนี้ดูเหมือนว่าเอสเธอร์ก็อิดออดหน่อยนึงโมเดคายเลยส่งคนกลับไปบอกว่าอย่าคิดว่าเธออยู่ในพระราชวังแล้วจะรอดพ้นได้ดีกว่าพวกยิวอื่นๆเพราะถ้าเธอเงียบอยู่เวลานี้ความช่วยเหลือและการช่วยกู้จะมาถึงพวกยิวจากที่อื่นแต่เธอและครอบครัวเรือนบิดาของเธอจะพินาศที่จริงเธอมารับตำแหน่งราชินีนี้ก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ก็เป็นได้นะลุงต้องเตือนสติหลานที่เป็นราชินีได้เนี่ยพระเจ้าจะส่งมาเตรียมตัวเพื่อจะช่วยนะไม่ใช่ส่งมาอยู่เฉยๆไม่ใช่ส่งมาอยู่สบายลุงก็เริ่มสอนหลานละเอสเธอร์เมื่อถูกลุงเตือนสติเช่นนี้เอสเธอร์ก็ได้สติเอสเธอร์ทำยังไงพระพีบันทึกบอกว่าเอสเธอร์ตัดกับเขาให้ไปบอกโมเดคายว่าไปเถอะไปรวบรวมพวกยิวทั้งสิ้นที่หาพบในสุสาคือเมือง
และถืออดอาหารเพื่อฉันอย่ารับประทานอย่าดื่มเป็นเวลากี่วัน3 วันเวลาไหนครับทั้งกลางวันกลางคืนเรียกง่ายว่าทั้งวัน3 วันอย่ากินอย่าดื่มให้ทำอะไรครับอดอาหารอธิษฐานและฉันคือเอสเตอร์และสาวใช้ของฉันจะทำอะไรด้วยและจะอดอาหารด้วยเหมือนกันแล้วหลังจาก3 วันอธิษฐานก็เรียบร้อยแล้วไม่กินข้าวไม่กินน้ำ3 วันนี่นะถ้าไปตายฉันก็จะไปเข้าหาใครไปหากษัตริย์อาหะสุเอรัตแล้วรู้ว่ามันเป็นการฝืนกฎแล้วถ้าฝืนกฎครั้งนี้ถ้าฉันพินาศฉันก็พินาศเอาเป็นกันกล้าหาญแล้วรับผิดชอบต่อชนชาติของฉันต่อครัวเรือนทั้งหมดเลยโมเดไคก็ไปทำตามที่เอสเตอร์สั่งทุกประการก็คือไปบอกคนอยู่ที่อยู่ในเมืองให้อดอาหารอธิษฐานด้วยกัน3 วันนี้มิฉะนั้นตายทั้งหมดเลยเรามาลองดูครับวันนี้บทเรียนของเราโดยสรุปมีอะไรบ้างประการที่1เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากหนังสือเอสเตอร์เล่มนี้ก็คือว่าพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับทุกสิ่งแม้แต่แผนการให้เอสเตอร์ได้ขึ้นมาแทนราชธีการที่พี่น้องทั้งหลายการที่เชื่อในพระเจ้าต้องเชื่อมั่นว่าทุกที่ทุกจังหวัดที่เราได้ก้าวขึ้นในตำแหน่งใดเป็นพระเจ้ามีแผนการให้เราขึ้นไม่ได้ขึ้นไปอยู่สบายไม่ได้ขึ้นไปอยู่ปลอดภัยคนเดียวในที่คนอื่นแต่ขึ้นไปเพื่อเวลานั้นที่พระเจ้าจะใช้เราในการช่วยคนอีกมากมายใครมีตำแหน่งเป็นผู้บริหารผู้อำนวยการผู้จัดการกรรมการประธานนะหรือจะมาเป็นศาลจะเป็นตำรวจเป็นทหารหรือเป็นอะไรต่างๆนี่นะทั้งหมดเลยเนี่ยขอเข้าใจว่าพระเจ้ามีแผนการสำหรับทุกสิ่งแม้แต่การขึ้นสูงของเราพระเจ้าเตรียมคนพระเจ้าเตรียมสถานที่พระเจ้าให้วัชทีหายไปเอสเตอร์มาแทนที่เอสเตอร์ก็ไม่เข้าใจแต่เอสเตอร์เดินเข้ามาเป็นราชินีไม่รู้ว่าเดินเข้ามาอาจจะงงๆไอ้ฉันมาเป็นราชินีได้อย่างไงวะเนี่ยนะอยู่ๆก็มาเป็นราชินีแต่แน่นอนครับแม้ว่าเอสเตอร์จะไม่เข้าใจแต่ว่าพระเจ้ากำลังเตรียมเขาไว้สำหรับเหตุการณ์บางอย่างพวกเราหลายก็เช่นเดียวกันเราจะไม่เข้าใจทำไมฉันอยู่ตำแหน่งนี้ฉันเป็นอย่างนี้แต่ที่แน่นอนก็คือว่าพระเจ้ามีแผนการพระเจ้าทรงเตรียมเราก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำว่าเราจะต้องเผชิญอะไรหรือเราต้องทำอะไรแต่พระเจ้าทรงเตรียมเราไว้แล้วทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้หรือพี่น้องที่กำลังศึกษาพระเจ้าเราออนไลน์ในเวลานี้ด้านที่นั่งอยู่ในเวลานี้ผู้อยู่ตำแหน่งอะไรฐานะใดพระเจ้าจะเตรียมท่านเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้ท่านไม่รู้แต่พระเจ้ารู้พระเจ้าเตรียมท่านเอาไว้เขาจะตื่นตัวเอาไว้เหมือนเอสเตอร์ซึ่งไม่ตื่นตัวจนทั้งโมเดไคต้องเขย่าให้ตื่นตัวพระเจ้าอาจจะเตรียมเธอไว้เพื่อเหตุการณ์บางอย่างนะก็ได้นะเธอเอสเตอร์ซึ่งเอสเตอร์ไม่เคยมีความคิดเช่นนี้มาก่อนวันนี้แค่เช่นเดียวกันพี่น้องทั้งหลายผมอาจจะบอกกับพวกท่านทั้งหลายวันนี้ว่าท่านอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะไม่เคยคิดนะแต่พระเจ้าก็มีบางอย่างให้ท่านทำนะและต้องท่านด้วยนะคนอื่นก็ไม่ได้เรื่องราวในตอนนี้เราได้เห็นแล้วนะครับมาดูบทที่2เราว่ายังไงครับบทที่2ของเราก็คือว่าพระเจ้าสถิตกับเราเสมอแม้แต่ในสถานการณ์ที่ดูเลวร้ายสถานการณ์ดีพระเจ้าคอยอยู่กับเราสถานการณ์ที่แย่ๆพระเจ้าไม่ได้ทิ้งเราไปที่เข้าใจเพราะยังอยู่เหมือนเดิมเราจะรู้สึกไม่รู้สึกพระเจ้าก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมเวลานี้เราจะรู้สึกไม่รู้สึกก็มีออกซิเจนอยู่กับเราเหมือนเดิมพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาเหมือนเดิมไม่ว่าเรารู้สึกหรือไม่รู้สึกเวลานี้ฮามานขึ้นเป็นใหญ่กดแค้นโมเดไคร่างกฎหมายขึ้นมาให้พระราชาหลงกลออกกฤษฎีกาล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวทั้งหมดคนชั่วอย่างฮามานวางแผนร้ายแต่รู้ไหมครับที่คนชั่ววางแผนร้ายพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าคนวางแผนร้ายพระเจ้าวางแผนดีด้วยเมื่อเราจะเจออะไรขึ้นมาจะตกใจกลัวเมื่อเราเจอคนวางแผนร้ายต่อเราคนต้องการจะเล่นงานเราจะจัดการกับเราตราบใดที่เรายังมีพระเจ้าอยู่กับเราอยู่พระเจ้าจะเมตตาพระองค์วางแผนด้วยเหมือนกันพระองค์วางแผนที่ยิ่งใหญ่กว่าแผนของฮามานต้องมากมายและเวลานี้พระเจ้ากำลังเตรียมขณะที่ฮามานวางแผนทำลายคนยิวพระเจ้ากำลังวางแผนช่วยกู้คนยิวในเวลาเดียวกันต่อไปขึ้นอยู่กับสปีดและใครเร็วกว่ากัน
ถ้าตอนนี้แผนร้ายเริ่มต้นก่อนแล้ว วิ่งด้วยความเร็ว120ดูเหมือนพระเจ้าอาจจะออกแผนออกตัวช้ากว่านะ แต่เวลาพระเจ้าออกตัวอาจจะ180มันอาจจะไล่ตามกันอยู่ระยะหนึ่งแต่ไม่ช้ามันก็จะตามทันและเจริญหน้าไปอีกนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเวลานี้มันก็ตกใจเหมือนกันว่าพระเจ้าไม่ได้หยุดยั้งแผนร้ายพระเจ้าไม่หยุดให้แผนร้ายหยุดลงพระเจ้าปล่อยแผนร้ายเป็นแผนร้ายไปแต่พระเจ้าสามารถทำแผนคู่ขนานกันได้แผนดีที่กำลังจะมาขนานกับแผนร้ายทั้งที่มันไล่ตามแผนร้ายมาดูเหมือนไม่ทันแต่จากประสบการณ์และจากพระคัมภีร์สอนว่าพระเจ้าทันเวลาเสมอดูเหมือนว่าเราคิดว่าไม่ไหวแล้วสิ้นหวังแล้วสิ้นหวังจริงๆครับพระราชาออกกฤษฎีกาแล้วให้ฆ่าได้แล้ววันกำหนดเรียบร้อยแล้วคนพร้อมจะฆ่าเตรียมพร้อมแล้วไอ้คนจะถูกฆ่าไม่มีทางสู้ได้เลยเรื่องราวในตอนนี้นะครับกำลังจะเป็นไปตามแผนร้ายของฮามานแต่ว่าจะเป็นไปตามแผนดีของพระเจ้าเช่นเดียวกันจุดเปลี่ยนก็คือว่าตอนที่โมเดคายกล้าหาญมากขอเข้าพบพระราชินีและเมื่อพระราชินีปฏิเสธโมเดคายยังคงกล้าหาญเหมือนกันเขาต้องรับผิดชอบคนยิวจะตายในประเทศพวกเขาไม่เคารพไอ้ฮามานคนเดียวมันจะฆ่าทั้งชนชาติเลยรับผิดชอบโมเดคายต้องรับผิดชอบไปหาหลานอีกทีหนึ่งบอกหลานอีกทีหนึ่งว่าหลานเอ้ยช่วยเธอคิดว่าเธอปลอดภัยไม่ได้แล้วบางครั้งเราต้องการความปลอดภัยไม่อยากจะเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นแต่บางทีเราคือคนนั้นที่พระเจ้าเตรียมมาไว้ต้องรับผิดชอบหัวข้อเราวันนี้ก็คือคำว่าความกล้าหาญในการรับผิดชอบกล้าหาญรับผิดชอบคำว่ากล้าหาญรับผิดชอบเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงความหมายมันคืออะไรแต่ในเวลานี้บทเรียนก็คือว่าในเวลานี้ดูเหมือนถ้าเราจบแค่ตรงนี้ช็อกตายแน่นอนแล้วคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วอาวุธเตรียมตัวที่จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เรียบร้อยแล้วเป็นน้องอะไรครับจะจบจนตอนนี้อย่าเพิ่งสรุปแล้วตกใจแล้วก็แพนิคไปต่อไม่ถูกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องราวที่เราอ่านเนี่ยพระเจ้ายังเขียนไม่จบเวลาที่เราเจอเรื่องราวอะไรแย่ๆอย่าเพิ่งยอมแพ้สมมติเราอ่านหนังสือมาบทที่1นะเป็นยังไงพระเอกเป็นยังไงบทที่2เป็นยังไงมาถึงบทที่7พระเอกถูกฟันแขนขาดไปข้างหนึ่งเลยทุบถีบตกเขาอีกจบเรียบร้อยโอ้ปิดหนังสือได้เรียบร้อยแล้วอนาคตพระเอกไม่มีแล้วจบเรียบร้อยมันจะไม่จบคนเขียนยังเขียนไม่จบพระเอกตกลงไปแขนขาดเจอพี่อินทรีมาจากนั้นพี่อินทรีก็พาไปรักษาแผลจากนั้นก็ไปได้ตำราวิชายุทธมาจากนั้นก็สุดท้ายก็กลายเป็นจอมยุทธแขนเดียวชื่อเบี้ยกล้วยพล็อตเหล่านี้เราคุ้นอยู่นะพล็อตคุ้นอยู่เนี่ยนะมันจะไม่จบเรื่องถูกตัดแขนขาดถูกตกเขามันยังไม่จบมันยังมีเรื่องต่อไปอีกนะเขียนไปเรื่อยๆมาสุดท้ายแผ่นดินที่จอมยุทธภายใต้เอี้ยกล้วยเขาเป็นจอมยุทธคนเดียวแล้วชนะเลยตอนนี้มันดูบทที่7มันสิ้นหวังไปเรียบร้อยแล้วไม่มียังเขียนไม่จบถ้าเราไปชอบไปอ่านศึกษาไอ้ว่าสารคดีประวัติบุคคลแต่ว่าหลายคนเนี่ยอย่างเช่นอับราฮัมลิงคอล์นอยากจะลงเล่นการเมืองสมัครสสไปสมัครตกรับเลือกตั้งเป็นอธิบดีก็สอบตกไปกี่ครั้งก็ใครรู้ไหมตกไปแล้วสอบตกไปแล้วนับ10 กว่าครั้งเป็น10 ครั้งแต่แล้วสมัครอีกทีนึงได้เลยเป็นอธิบดีเลยเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาที่ยังไม่จบอย่าเพิ่งสรุปนะอย่าเพิ่งสรุปมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะพูดง่ายว่าเราทั้งหลายทุกคนหนูใจทุกคนนะครับว่าไม่ว่าท่านเจออะไรมาผมเห็นใจทุกคนเลยครับแต่ขออย่างเดียวอย่าเพิ่งท้อใจถ้าจะเจออะไรหนักมันขนาดแล้วแต่เรายังไม่ตายแบบพระเจ้ายังมีโอกาสเขียนต่อให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้ภายในวันเดียวภายในพริบตาเดียวโดยเหตุนี้เองขอทั้งหลายยืนหยัดมั่นคงไว้ให้รู้ว่าในสถานการณ์ที่ดูย่ำแย่ดูไม่ดีนี้พระเจ้ายังอยู่กับเราไม่ได้ทิ้งเราไปไหนเลยแล้วดูเหมือนเรื่องของเอสเตอร์จะบอกเราทำนองนี้ว่าสิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดจบอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่พระเจ้ากำลังเข้ามาแทรกแซงดูเหมือนว่ามนุษย์ทำอะไรไม่ได้แล้วจบแล้วแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเข้ามาในชีวิตเราทั้งหลายในเหตุการณ์เหล่านั้นจึงมาถึงบทเรียนที่3ของเราวันนี้ก็คือว่าพระเจ้าทรงมอบสิทธิพิเศษพร้อมความรับผิดชอบให้กับเราคุณหนังเลยนะสิทธิพิเศษมาพร้อมกับความรับผิดชอบมาแล้วจากเอี้ยกล้วยมาเป็น
สไปเดอร์แมนอีกแล้วโอเคนะดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหลายทุกวันนี้เขาเอาเรื่องราวจากพระคัมภีร์มานะพวกที่เขียนหลายพันปีแล้วเป็นพันปีแล้วหนังต่างๆมาเรื่องราวจะสอดคล้องทีเดียวนะว่าพระเจ้าทรงประทานสิทธิพิเศษให้แต่ว่าย้ำว่ามาพร้อมความรับผิดชอบเหมือนกับที่เอสเตอร์จะเป็นราชินีเป็นสิทธิพิเศษได้เป็นราชินีโมเดคายต้องมาเตือนว่าหลานสิทธิพิเศษมาพร้อมกับความรับผิดชอบเธอจะทิ้งชนชาติเธอไม่ได้จุดเปลี่ยนก็คือว่าเวลานี้เอสเตอร์เริ่มต้นรับผิดชอบโดยการยอมสละความปลอดภัยส่วนตัวเพื่อรับผิดชอบต่อความปลอดภัยของคนทั้งชนชาตินี่คือเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นและแน่นอนครับคำเตือนของโมเดคายอย่าคิดว่าเธอปลอดภัยอยู่ในวังนะเธออย่าคิดตำแหน่งที่ทำให้เธอปลอดภัยอาจเป็นตำแหน่งเดียวกับที่พระเจ้าเรียกให้เธอมาช่วยคนอื่นเลือกปลอดภัยคนเดียวแต่สุดท้ายตายกับยอมเสี่ยงไม่ปลอดภัยตัวเองแต่ใช้ตำแหน่งที่มีอยู่เพื่อจะช่วยคนอื่นให้ปลอดภัยนั่นเป็นสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบที่ควรจะเป็นนั่นพี่น้องทั้งหลายวันนี้ถ้าท่านมีตำแหน่งถ้าท่านมีความสามารถถ้าท่านมีทรัพยากรถ้าท่านมีประสบการณ์ท่านมีโอกาสท่านมีเครือข่ายทั้งหลายเนี่ยสิ่งที่สามารถเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะช่วยเหลือคนให้ปลอดภัยได้อย่านั่งทับสิทธิพิเศษอย่านั่งทับความรับผิดชอบคำถามว่าวันนี้ใครมีอะไรบ้างท่านใช้สิ่งเหล่านั้นในการช่วยใครหรือช่วยคริสตจักรอะไรบ้างให้คนนั้นปลอดภัยหรือเจริญรุ่งเรืองขึ้นท่านต้องตอบเองเราต้องกล้าหาญในการรับผิดชอบเราต้องกล้าหาญในการทำตามหน้าที่อย่างเงียบในเวลาที่ควรจะพูดและจะพูดในเวลาที่ควรจะเงียบไม่มีปัญหาอะไรเท่ากับปัญหาที่ชอบพูดในเวลาที่ควรจะเงียบและชอบไปเงียบในเวลาที่ควรจะพูดทั้งสองอย่างไม่ดีทั้งคู่พูดในเวลาที่ควรจะเงียบไม่ดีแต่ไปเงียบเวลาที่ควรจะพูดก็ไม่ดีใครอยู่ในโบสถ์ใครอยู่ในองค์กรไหนเอาแต่เงียบเท่าที่ควรจะพูดแบบนั่นแหละไม่รับผิดชอบเราบอกเราไม่อยากมีปัญหาแล้วนั่นแหละคือรับผิดชอบเราไม่ได้อยากสหาปัญหาแต่ต้องกล้าเจอปัญหาเพราะพระเจ้าแต่งตั้งเรามามอบหมายเรามาอันนั้นอะไรที่ควรจะเงียบก็ควรจะเงียบอะไรควรจะพูดก็ควรจะพูดเราต้องกล้าหาญในเวลานี้โมเดคายได้บอกกับพระนางเอสเตอร์ว่าอย่างไงเพราะถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้ความช่วยเหลือและการช่วยกู้จะมาถึงยิวจากที่อื่นถ้าพระเจ้าอุตส่าห์ให้สิทธิพิเศษมาแล้วไม่ใช้มันในการช่วยคนพระเจ้าจะเรียกมาจากหมูหมากาไก่อะไรก็ได้แต่เธอต้องรับผิดชอบต่อการที่เธอไม่รับผิดชอบในตอนนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเราสามารถจะปฏิเสธอะไรก็ได้แต่เราไม่สามารถปฏิเสธผลที่ตามมาจากการปฏิเสธของเราจะเงียบเมื่อไหร่ก็ได้แต่เราไม่อาจจะรับหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบจากผลจากการที่เราเงียบที่เกิดขึ้นนั้นขอพระเจ้าได้เมตตาในเวลานี้เอสเตอร์ไม่ได้พูดทำร้ายใครเลยตั้งแต่อ่านมาเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาเอสเตอร์ไม่ได้ไปฆ่าใครเอสเตอร์ไม่ได้ทำร้ายฮามานเท่าเดิมซ้ำเอสเตอร์ไม่ได้อยู่เอสเตอร์อยู่เฉยเอสเตอร์นะเขาอยู่ในวังสบายๆแต่งหน้าทาปากอยู่สบายๆนะลงอาบน้ำนมน้ำผึ้งสบายๆของเธออาจจะว่างมาเดินเล่นชมนกชมไม้เธอไม่ได้ทำร้ายใครเลยแต่เวลานี้เธอเงียบเมื่อไหร่แล้วเนี่ยความเงียบของเธอคือการฆ่าคนทั้งชนชาติไอ้ส่งเกี่ยวเลยกับดิฉันด้วยเกี่ยวเลยกับหนูด้วยใช่เกี่ยวเธอตอนนี้เธอเงียบไม่ได้แล้วก่อนหน้านี้เธอเงียบได้แต่ตอนนี้เธอเงียบไม่ได้เนี่ยถ้าตอนนี้เธอเงียบบริษัทเจ๊งถ้าตอนนี้เธอเงียบครอบครัวพังถ้าตอนนี้เธอเงียบครอบครัวแล้วคริสตจักรมีปัญหาถ้าเธอเงียบแต่เมื่อก่อนถ้าเธอพูดมีปัญหาที่โบสถ์ถ้าเธอพูดมีปัญหาที่บ้านเธอพูดมีปัญหาที่บริษัทแต่ในกรณีนี้เป็นเรื่องก็คือถ้าเธอเงียบจะมีปัญหาทันทีเลยย้ำอีกครั้งในเรื่องนี้เอสเตอร์ไม่เคยทำร้ายใครนะเอสเตอร์ไม่ได้เป็นคนออกคำสั่งฆ่าใครนะเอสเตอร์ไม่ได้ร่วมก่อปัญหาอะไรแต่เวลานี้ถ้าเอสเตอร์เงียบเมื่อไหร่แล้วเอสเตอร์กำลังทำร้ายคนน้องหลายเมื่อไรที่เราเงียบรู้ไหมครับเราเคยบอกไว้ว่าสังคมเลวร้ายไม่ใช่คนชั่วมันทำชั่วแต่สังคมเลวร้ายเพราะคนดีไม่ทำอะไรเลยการที่คนดีไม่ทำอะไรเลยก็แต่คนดีร่วมในการทำชั่วเวลาผมชอบดูคลิปเวลาคลิปที่เขาจะเอามาหลายประเทศมาให้ดู
คลิปที่เวลาที่มีคนเดินมาถูกทำร้ายแย่งชิงและคนอื่นต่างอยู่กลัวหมดเลยไม่ทำอะไรเลยคนร้ายก็ทำร้ายจนคนนั้นต่างตายแย่งทรัพย์ไปทุกคนก็กลัวหมดเลยอีกคลิปหนึ่งคนนี้เดินมาถูกทำร้ายแย่งชิงกระเป๋าทุกคนที่เห็นเข้ามาช่วยเข้ามาคนนึงเข้ามาช่วยอีกคนเข้ามาช่วยอีกคนเข้ามาช่วยสุดท้ายคนร้ายหมอบตรงนั้นสังคมเลวร้ายเมื่อคนไม่ทำอะไรเมื่อคนเงียบมันก็ฆ่าไปแทงเข้าไปตราบใดไม่เกิดขึ้นกับฉันหรือคนในบ้านของฉันแต่วันหนึ่งเมื่อเราโดนเองเราคงจะขอร้องมีใครสักคนช่วยด้วยมีช่วยด้วยแต่ทุกคนนิ่งเฉยหมดถ้าวันนั้นลูกของเราถูกทำร้ายอย่างนั้นภรรยาถูกทำร้ายอย่างนั้นนะสามีถูกทำร้ายอย่างนั้นแล้วตะโกนร้องแทบตายทุกคนนิ่งเฉยหมดเลยความเงียบคนเหล่านั้นคือการร่วมฆ่าผมจะได้เมตตานะครับอะไรที่ควรจะเงียบก็ควรจะเงียบแต่ควรจะพูดมันใกล้กันมากเลยนะบางครั้งเราทำร้ายคนอื่นเพราะเราพูดแต่บางครั้งเราทำร้ายคนอื่นมากกว่าเมื่อเราเงียบขอพระเจ้าได้เมตตาในเวลานี้ความรับผิดชอบหมายความว่าอะไรความรับผิดชอบมันมีหลักๆอยู่แค่3ประการเองความรับผิดชอบ1ความรับผิดชอบมันเกี่ยวกับคำว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมันเกี่ยวกับการยอมรับผลที่ตามมาความรับผิดชอบมีความหมายถึงการไม่โยนความผิดนี่คือรับผิดชอบถ้าจะพูดถึงให้มันเป็นนิยามศัพท์ไปเลยความรับผิดชอบหมายถึงอะไรความรับผิดชอบหมายถึงการยอมรับภาระหน้าที่และยอมรับการปฏิบัติงานที่ได้มอบหมายให้สำเร็จลุล่วงถ้าเรารับผิดชอบก็คือว่าให้เราทำอะไรเรารับผิดชอบทำตามนั้นจนงานนั้นสำเร็จถ้ารับผิดชอบขึ้นมาทำอาหารวันนี้ถึงเวลากินอาหารต้องพร้อมนั่นคือการรับผิดชอบตามที่มอบหมายทำอาหารถ้ารับผิดชอบในการเปิดแสงเสียงไฟถึงเวลาไฟต้องมีเสียงต้องมาเรารับผิดชอบถึงเวลาให้เล่นดนตรีถึงเวลาแล้วนักดนตรีต้องขึ้นมาเล่นจนกว่าจะจบวันนี้นั่นรับผิดชอบนั่นความรับผิดชอบมันหมายถึงอะไรการยอมรับภาระหน้าที่และการปฏิบัติหน้าที่ตามที่เรามอบหมายมาให้สำเร็จลุล่วงความรับผิดชอบหมายถึงอะไรหมายถึงความกล้าอะไรกล้าจะยอมรับผลทั้งผลบวกผลลบที่เกิดจากการกระทำการตัดสินใจของเรานะครับที่อยู่ในการดูแลควบคุมของเราเองโดยไม่ต้องให้ใครเตือนไม่ต้องให้ใครมาบอกถ้าต้องถึงเวลาแล้วคนดนตรีขึ้นได้แล้วโอ้ยต้องมาเดินขึ้นมาเพราะเธอบอกให้ขึ้นมาเลยขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบความรับผิดชอบก็คือว่าไม่ต้องเตือนรู้หน้าที่ทำตามนั้นถึงเวลาสามีภรรยาสามีเลี้ยงดูภรรยาถึงเวลาแล้วถึงสิ้นเดือนแล้วกำหนดแล้วเนี่ยต้องส่งเงินเดือนส่งมาครอบครัวไม่ส่งอีกต้องบอกเธอยังไม่ส่งเงินไปอันนี้แสดงว่าไม่รับผิดชอบรับผิดชอบก็ต้องส่งมาตามเวลากำหนดเอาไว้ทุกอย่างถึงเวลาค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟเราไปขอเช่าเขาขออยู่บ้านนี้จะจ่ายค่าเช่าเดือนวันที่22ของเดือน22ไม่จ่ายคือไม่รับผิดชอบต้องจ่ายตามที่กำหนดลงกันไว้ไม่ต้องให้เตือนถึงเวลาจ่ายแล้วนะเธอนี่คือรับผิดชอบลูกมีหน้าที่รับผิดชอบต่อพ่อแม่รับผิดชอบต่อลูกพี่ต่อน้องน้องต่อพี่สามีต่อภรรยาต่อสามีไม่ต้องบอกให้ทำถ้าต้องบอกให้ทำคือไม่ใช่รับผิดชอบเพราะนั้นคำว่ารับผิดชอบมันจะมีคำหนึ่งอยู่ด้วยคือว่าไม่ต้องให้เตือนนะไม่ต้องให้เตือนคือรับผิดชอบถ้าต้องเตือนไม่ใช่ว่าไม่รับผิดชอบถ้ารับผิดชอบไม่ต้องถูกเตือนให้จะทำเช่นนั้นขอพระเจ้าได้เมตตาย้ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อคำว่ารับผิดชอบมันมีความหมายถึงภาระหน้าที่ที่ต้องทำหมายถึงการยอมรับผลที่เกิดขึ้นและหมายถึงการที่ไม่โยนความรับผิดชอบไปโทษคนนั้นโทษคนนี้ไม่พระคัมภีร์ขนาดสอนทำธุรกิจการค้าเนี่ยถ้าตกลงกันว่าค้าขายผมยกตัวอย่างง่ายว่าถ้าตรงค้าขายว่าโอเคนะอันนี้เป็นถ้าเป็นราคาดอลลาร์ทำ$10,000 $100,000เรากำหนดว่าดอลลาร์เนี่ยราคาแลกเปลี่ยนมัน30 บาทแต่ถึงเวลาจริงๆแล้วมันขึ้นไปเป็น33 บาท34 บาทเราขาดทุนเพราะพี่ก็บอกเราต้องรับผิดชอบไปนะคุณตกลงเป็นดอลลาร์ใช่ไหมก็ตามดอลลาร์กูบอกมันแปรเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนมันหายตามกูก็ตกลงเป็นบาทเด้ถ้าตกลงเป็นดอลลาร์ก็ขึ้นลงตามนั้นเพราะพี่บอกว่าอย่าปัดความรับผิดชอบต้องรับผิดชอบต้องเขียนไปเลยว่าถ้าต่อไปอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้นะถ้าเงินดอลลาร์เป็นปัญหาเราจะไม่ใช่อัตราของดอลลาร์แล้วจะใช้เป็นอัตราบาทแทนโดยไม่เกินกี่บาทต่อดอลลาร์เขียนไว้ชัดเจนไปเลยแต่ถ้าพูดอะไรแล้วต้องทำตามนั้นรับผิดชอบข้อตกลงกันนั้นอย่าให้เตือนอย่าให้ต้องมาบอกอย่าไปโทษคนนั้นอย่าไปโทษคนนี้โทษฟ้าโทษฝนถึงเวลาต้องจ่ายหนี้ไม่จ่ายหนี้เพราะอะไรบอกว่าอ้าวเจ้าหนี้ไอ้ลูกหนี้ฉันไม่จ่ายให้ฉันน่ะเมื่อไม่จ่ายฉันก็เลยจ่ายให้เธอไม่ได้คนละเรื่องกันคนอื่นเขาไม่รับผิดชอบจ่ายหนี้เราแต่เราไปตกลงกับเจ้านี้รับผิดชอบจ่ายหนี้เจ้านั้นไม่มีอะไรที่วุ่นวายเท่ากับปี2540บ้านเราที่ความเคารพนับถือหมดจากกันและกันลูกศิษย์กับอาจารย์ทำธุรกิจด้วยกันถึงเวลาอาจารย์ไม่จ่ายลูกศิษย์บอกลูกศิษย์ว่ายังจ่ายเธอไม่ได้เพราะว่าลูกหนี้อาจารย์ไม่จ่ายให้อาจารย์เลยจ่ายให้กับเธอไม่ได้ลูกศิษย์ก็ถามอาจารย์เกี่ยวอะไรกับผมด้วยอาจารย์ตกลงกับผมอาจารย์ก็ต้องจ่ายผมอาจารย์ไปหาเงินไปจ่ายผมเนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะจ่ายให้เธอแต่เมื่อลูกหนี้ของอาจารย์จ่ายอาจารย์ก่อนตอนนี้เป็นคำหยาบคายด่าอาจารย์กันเยอะด่าคนมีพระคุณกันเยอะเพราะว่าคุณไปอ้างว่าคุณจ่ายเงินคนที่เป็นเจ้าหนี้คุณไม่ได้เพราะเหตุว่าลูกหนี้ของคุณไม่จ่ายคุณคนละเรื่องกันคุณต้องไปตามไอ้คนที่ลูกหนี้คุณที่ไม่จ่ายคุณแต่คุณจะไปอ้างอันนี้แล้วไม่จ่ายไอ้คนนั้นก็ต้องงอเงินแต่คุณไปทำงานต่อเหมือนกันพระคัมภีร์สอนขนาดนี้นะว่าละเอียดขนาดนี้เลยว่าเรารับปากอะไรต้องทำตามนั้นเรารับผิดชอบเมื่อเรารับผิดชอบว่าเราจะตกลงตามนี้นะเข้าใจไหมเราต้องรับผิดชอบตามนั้นอย่าไปโทษคนนั้นโทษคนนี้โทษรัฐบาลโทษฟ้าโทษดินมันเดินประท้วงกันเนี่ยมันก็จะทำให้รายได้เสียไปคนละเรื่องกันมันจะประท้วงช่างเขาแต่คุณบอกเขาว่าอย่างไงอะรับผิดชอบเรื่องหลายครับในเวลานี้เรื่องราวพระพี่ตอนนี้เห็นว่าเวลานี้เอสเตอร์ก้าวออกมารับผิดชอบต่อความปลอดภัยของชนชาติของเขาโมเดคายรับผิดชอบแต่ตามตื้อเอสเตอร์และเอสเตอร์ไว้ทำอะไรก็ทำตามนั้นไปตามคนมาอดอาหารหมายถึงก็จะไปตามมาต้องรับผิดชอบเหนื่อยก็เหนื่อยอายุอาจจะมากแล้วด้วยต้องรับผิดชอบนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นคริสเตียนไม่รับผิดชอบอายเขาทั้งหมดทั้งบางเลยเป็นคริสเตียนแล้วไม่รับผิดชอบในที่ทำงานเป็นคริสเตียนไม่รับผิดชอบในโบสถ์เป็นคริสเตียนไม่รับผิดชอบในบ้านต้องกลับใจหมดทุกคนจะไปอ้างว่าเขาไม่ดีฉันเลยไม่รับผิดชอบถ้าเป็นสามีภรรยาผมไม่ดีเลยไม่ชอบไปว่าสามีฉันไม่ดีเลยไม่รับผิดชอบพ่อแม่บอกลูกไม่ดีฉันเลยเป็นพ่อแม่ที่ไม่รับผิดชอบพ่อแม่ต้องรับผิดชอบลูกต้องรับผิดชอบทุกคนรับผิดชอบหมดขอพระเจ้าได้เมตตานี่คือบทเรียนสำคัญที่ทั้งหลายต้องรู้จักคำว่ารับผิดชอบความรับผิดชอบไม่ได้ถามแค่ว่าฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าแต่ความรับผิดชอบยังถามว่าฉันเห็นอะไรไม่ถูกต้องแต่ฉันกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าได้เมตตาคนไหนเป็นคริสเตียนเลิกกลัวได้นะครับคำว่ากลัวนั้นเราใช้ก็คือกลัวพระเจ้าถ้าเรากลัวพระเจ้าเราจะไม่กลัวอะไรในโลกนี้เลยภาษาอังกฤษใช้คำเดียวกันคำว่า fear แต่ภาษาไทยไม่สามารถจะแปลเป็นคำเดียวได้ถ้าเรากลัวพระเจ้าเรามักจะใช้คำอื่นที่ดีกว่าเราใช้คำว่ายำเกรงพระเจ้าแต่ใช้กับผีเราไม่ยำเกรงผีนะแต่ว่าเรากลัวที่จะให้ผีมาครอบงำเราและเราจะไปทำตามที่มันบอกเราต้องยำเกรงพระเจ้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในเวลานี้ถ้าหากว่าพระเจ้าเรารับผิดชอบใดๆให้เรารับผิดชอบตามนั้นสำคัญมากเลยครับในบ้านที่ต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งเรามีสิทธิพิเศษแต่ไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยตัวเองแต่เพื่อรับผิดชอบตัวคนอื่นความกล้าหาญของคริสเตียนไม่ใช่ความกล้าหาญแบบบ้าบินนะความกล้าหาญของคริสเตียนเป็นความกล้าหาญที่ต้องเกิดจากอธิษฐานอย่างเนี้ยเอสเตอร์ไม่ได้บ้าบินเข้าไปหานะครับกษัตริย์อาหาสุเอรัตเลยเอสเตอร์ทำไมครับเอสเตอร์อธิษฐานเอสเตอร์เตรียมใจเอสเตอร์เตรียมตัวเอสเตอร์ตัดสินใจและเอสเตอร์ก็ลงมือน่าสนใจลองไปอ่านดูหนังสือเอสเตอร์สนใจเอสเตอร์เขาเป็นผู้หญิงฉลาดเขาวางแผนนะทำให้ฮามานตายใจเขาวางแผนที่จะทูลเรื่องราวที่แท้จริงให้พระราชาสุดท้ายก็ไปตามแผนกษัตริย์ก็เชิญฮามานมาเอสเตอร์ขอเป็นเจ้าภาพเลี้ยงฮามานดีใจมากเลยแต่ฮามานไม่รู้ว่าเอสเตอร์เป็นผู้หญิงยิวแต่รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยพระราชินีนะเชิญไปกินข้าวเขาภูมิใจมากเลยถึงจุดนั้นเอสเตอร์ถึงเปิดเผยความจริงว่าเขาคือหญิงยิวและเวลานี้ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อฮามานกำลังให้พระราชาออกกฎหมายฆ่ามเหสี
พระราชาตกใจเลยฮะจริงหรือเปล่าฮามานเพราะว่าในพระราชกฤษฎีกาเนี่ยบอกให้ฆ่ายิวถูกต้องไหมครับนั้นผู้หญิงยิวเนี่ยอยู่ไหนก็ถูกฆ่าโอ้โหพระราชาโกรธฮามานมากเลยว่าไอ้ฮามานมันหลอกให้พระราชาออกกฤษฎีกาฆ่าเมียตัวเองแล้วหลังจากฟังไปฟังมาแล้วก็ฆ่ายิวทั้งประเทศเพราะแค่เรื่องส่วนตัวพี่น้องครับเวลาเรามีเรื่องส่วนตัวกับใครอย่าให้มันบานปลายไปนะฮะอย่ามันบานปลายฟันแทนฟันตาแทนตาพอแต่ไม่ต้องใช้สิทธิ์อันนี้ก็ได้พระเจ้าให้เรามีสิทธิ์ที่จะแก้แค้นได้เป็นฟันแทนฟันตาแทนตาแต่พระเยซูบอกว่าไม่ต้องใช้สิทธิ์นี้ก็ได้นะสิทธิ์นี้ให้มาสมัยพระคัมภีร์เดิมแต่ถึงสมัยพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนะไม่ต้องใช้สิทธิ์นี้ก็ได้ไม่ต้องฟันแทนตาฟันแทนฟันตาแทนตาให้ฐานเพื่อศัตรูของท่านยกโทษให้กับเขาพระเยซูให้บัญญัติสมบูรณ์ที่สุดก็คือเมื่อเรายกโทษให้กับคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าได้เมตตาย้ำอีกครั้งหนึ่งคำว่าให้เรากล้าหาญไม่มีความหมายว่ากล้าหาญแบบบุ่มบ่ามไม่ได้หมายถึงกล้าหาญแบบเราเรียกว่าสร้างความเสียหายมากกว่านะแต่ว่าเอสเตอร์ฉลาดมากในการทำสุดท้ายพระราชาหรือกษัตริย์ได้สติตอนนั้นขณะที่ฮามานวางแผนฆ่าโมเดคายและคนยิวฮามานนี่เราเรียกว่ากำลังขาขึ้นของอารมณ์ไปสั่งสร้างตะแลงแกงเอาไว้แขวนคอฮามานขาโมเดคายแต่สุดท้ายหลังจากที่นางเอสเตอร์กระชากหน้ากากและเรื่องความจริงประจักษ์สุดท้ายพระราชาสั่งให้เอาตะแลงแกงนั้นแขวนคอฮามานแทนนั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้ข้อ4ได้บอกว่าไงครับพระเจ้าทรงควบคุมและเปลี่ยนสถานการณ์ไปทีละขั้นนะครับพระเจ้าจัดการกับคนชั่วโดยคนชั่วไม่รู้ตัวเราไม่ต้องจัดการกับคนชั่วการแก้แค้นเป็นของใครครับมันบอกว่ายังอยากแก้แค้นแต่ยังมอบการแก้แค้นด้วยกับเราการแก้แค้นของเราพี่น้องครับอยากแก้แค้นใครถ้าเราแก้แค้นเขาลูกเขาจะมาแก้แค้นแทนพ่อแทนแม่เขาอีกแล้วเราแก้แค้นต่อไปกับไอ้ลูกของเขาที่มาทำแล้วเหลนก็จะออกมาแก้แค้นต่อไม่จบสิ้นการแก้แค้นให้พระเจ้าเป็นคนแก้แค้นมอบการแก้แค้นไว้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะจบการแก้แค้นนั้นสิ้นไปพระเจ้าทรงควบคุมและเปลี่ยนสถานการณ์ได้ทีละขั้นเอสเตอร์เข้าเฝ้ากษัตริย์งานเลี้ยงไปตามนั้นแล้วแน่นอนครับสุดท้ายพระพีบอกว่าคนฉลาดที่ขุดกับดักหรือขุดหลุมเอาไว้เขาจะตกไปในกับดักที่เขาขุดเองโดยไม่รู้ตัวขอพระเจ้าเมตตาอย่าได้ขุดกับดักลอกใครให้เจ้าจะนำเราเดินผ่านพ้นกับดักของศัตรูแต่อย่าไปสร้างกับดักที่จะเล่นงานคนอื่นเพราะสุดท้ายแล้วกับดักนั้นจะเป็นตัวดักเราเองมันก็การที่5บอกว่าไงครับพระเจ้าทรงปกป้องและประทานบั้นปลายที่ดีแก่คนของพระองค์นี่คือประการสำคัญก็คือว่าพระเจ้าจะปกป้องและประทานบั้นปลายที่ดีของพระองค์ถ้าเราไปอ่านในบทที่8 ถึง 10สุดท้ายพวกยิวรอดตายเพราะว่ากฤษฎีกาแรกที่สั่งฆ่ายิวยกเลิกไม่ได้สุดท้ายพระกษัตริย์ต้องออกกฤษฎีกาที่2ว่าคนยิวทุกคนอยู่ทุกเมืองสามารถป้องกันตัวเองได้ถ้าจะถูกฆ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปแล้วว่าตอนแรกม้าเร็วขี่ไปความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลามีม้าเร็วกว่านะส่งไปใน150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วจะลืมเมื่อกี้บอกว่า18 ธันวาใช่ไหมครับตอนที่สั่งเนี่ยเดือนสิงหาอยู่นะคำสั่งที่2ก็ไปสุดท้ายก็แซงหน้าหรือคำสั่ง2เนี่ยไปถึงเนี่ยอาจจะหลังคำสั่งแรกก็ได้คำสั่งแรกจะถึงไปเรียบร้อยแล้วแต่คำสั่งที่2มาเหมือนกันคำสั่งที่2ยกเลิกคำสั่งแรกไม่ได้แต่ให้คนอยู่ทุกคนปกป้องตัวเองได้ลองคิดดูนะผมเป็นเจ้าเมืองและคำสั่งแรกมาให้ฆ่ายิว18 ธันวาผมสั่งทุกคนเตรียมมือเตรียมมีดเตรียมเลยเตรียมฆ่ามันเร็ว18 ธันวาแต่ปรากฏว่า18 พฤศจิกาคนยิวรับจดหมายกฤษฎีกามาว่าถ้าใครแต่ต้องยิวคนยิวฆ่าตายไม่ผิดกฎหมายคนยิวก็ปืนใหญ่มาตั้งเลยนะคนยิวก็เอาไรเฟิลมาตั้งเลยเอาของมาตั้งเรียบร้อยเลยถามว่า
ผมจะไปบุกเขาไหมครับคำสั่งแรกของผมคือให้ฆ่าพวกเขาวันที่18 ธันวาถูกต้องไหมฮะแล้วต่อมาผมได้ยินมาว่าคำสั่งที่ 2ว่าให้เขาป้องกันตัวได้ด้วยแล้วพวกเขาเตรียมอาวุธอย่างดีเลยท่านจะจัดการกันไหมครับไม่ใช่ไหมสรุปว่าคือไม่กล้าแต่บางพื้นที่คนยิวนี่ดุมากบางที่คนยิวพอได้จดหมายมาว่าอันมันจะใกล้เคียงมากเลย18 ธันวาเนี่ยพวกคนเตรียมจะฆ่าพวกยิวแล้วก็ได้แล้วบางคนอาจจะปากโป้งว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึง18 ธันวามึงตายแน่นอนเลยนะพวกเราเตรียมตัวฟันมึง18 ธันวาฟันหัวขาดหมดเลยปรากฏว่าพวกยิวพวกนี้มีกฤษฎีกามาถึง17 ธันวาแล้วป้องกันตัวเองได้นึกออกไหมหนังพี่บันทึกบอกว่าพวกยิวที่พอได้กฤษฎีกามาใกล้เคียงว่าลุกขึ้นมาฆ่าพวกคนที่เตรียมอาวุธจะฆ่าพวกเขาก่อนเลยฟังทันไหมยิวนี่ไม่เคยยอมใครแต่โบราณกาลนะเพราะตลอดถึงพรุ่งนี้พวกเขาตายวันนี้ก็ชิงฆ่าก่อนเลยสุดท้ายก็ทั้งแผ่นดินผู้ที่คิดจะฆ่าคนยิวก็ถูกยิวฆ่าตายก่อนหมดและสุดท้ายพวกที่ไม่ฆ่าก็ไม่ฆ่าเรื่องราวก็จบลงก็คือว่าพวกคนยิวรอดตายเมื่อเขารอดตายทำไมครับเขาก็เลยจัดงานฉลองที่เขารอดตายได้เขาตั้งวันที่ฉลองชื่อว่าเป็นเทศกาลชื่อเทศกาลปูริมหรือปูหรือเปอร์ที่เมื่อกี้คือว่าฉลากที่ทอดนั่นเขาปูริมหรือเปอริมก็มาจากฉลากที่ทอดเอาไว้คือเอาวันที่จะถูกฆ่ามาเป็นวันเฉลิมฉลองเรียกว่าเทศกาลปูริมที่เกิดขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นใช่ไหมครับแล้วสรุปก็คือว่าพวกคนยิวทำยังไงครับพวกเขาก็จัดงานเลี้ยงฉลองที่เขารอดตายมีการกินอาหารจากนั้นมีการมอบอาหารเอาอาหารไปแจกชาวบ้านเอาของขวัญไปแจกคนที่ลำบากคนที่ยากไร้จากนั้นบริจาคทานให้คนยากจนและเขาฉลองเรียกว่าเทศกาลเปอริมมาถึงทุกวันนี้ปีนี้เปอริมของเขาตกอยู่เดือนมีนาคมตรงประเทศไทยประมาณมีนาใกล้เมษาพูดง่ายว่าเป็นวันปีใหม่ของยิวเรียกว่าเทศกาลเปอริมดูเหมือนสถานการณ์ที่เลวร้ายคิดว่าจะไม่รอดแล้วแต่สุดท้ายพระเจ้าก็ช่วยเขาให้รอดตายได้พระเจ้าปกป้องและประทานบ้านปลายที่ดีให้แก่คนและสุดท้ายอะไรเกิดขึ้นมารู้ไหมครับสุดท้ายบ้านปลายพระนางเอสเตอร์ไปที่โปรดปรานสุดท้ายบ้านปลายปรากฏว่ากษัตริย์นอนไม่หลับสุดท้ายฝันมาคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆที่เคยมีเหตุการณ์หนึ่งกษัตริย์ถูกปองร้ายแต่สุดท้ายมีคนช่วยให้รู้แผนร้ายนี้ก่อนกษัตริย์เลยรอดตายแล้วปรากฏไปเปิดดูแล้วไปอ่านบอกว่าคนที่เคยแจ้งให้กษัตริย์รู้ตัวให้รอดตายคือโมเดคัยได้รับการโปรดปรานมาแต่งตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญผมไม่ทราบว่าทางฝ่ายเทคนิคของเราจะสามารถเปิดหนังสือเอสเตอร์บทสุดท้ายได้ไหมครับว่าตอนจบมันเขียนว่าอย่างไงในเอสเตอร์ในบทสุดท้ายนะครับในที่เราไม่ได้ทำแผ่นฉายเอาไว้ให้ดูในบทสุดท้ายของเอสเตอร์นั้นผมจะให้ดูว่าอะไรบ้านปลายสุดท้ายจบมากับคนที่กล้าหาญและรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างโมเดคัยกับเอสเตอร์เป็นยังไงแต่ในบทสุดท้ายของหนังสือเอสเตอร์นั้นจะพูดถึงปั้นปลายสุดท้ายของโมเดคัยถ้าเรามีในหนังสือเอสเตอร์บทที่10นะครับเอสเตอร์บทที่10จะเขียนไว้ดังต่อไปนี้นะครับถ้ามีพระคัมภีร์นะดูเอสเตอร์บทที่10โอเคเอสเตอร์บทที่10นั้นถ้าเราอ่านในตอนท้ายนะในดูตั้งแต่ข้อที่แล้วผมนี่เลยกว่าเอาข้อ3เลยก็แล้วกันเวลาแล้วไม่พอละข้อ3ว่าไงครับโมเดคัยคนยิวมีตำแหน่งรองจากกษัตริย์อาฮัสไซรัสและท่านเป็นใหญ่ท่ามกลางพวกยิวเป็นที่นิยมชมชอบของมวลญาติพี่น้องของท่านเพราะท่านแสวงหาสิ่งดีให้แก่ชนชาติของท่านและพูดให้เกิดสันติสุขแก่พงศ์พันธุ์ทั้งสิ้นของท่านขอพระเจ้าได้เมตตาถ้าเรามีตำแหน่งสูงถ้าเรามีสิทธิพิเศษจงรับผิดชอบกล้าหาญแสดงว่ารับผิดชอบอันนั้นเหนื่อยไปกลับหลายรอบถูกปฏิเสธแต่รับผิดชอบแก้ปัญหานี้ให้ได้แต่ต้องออกไปรวบรวมคนไม้ฐานเหนื่อยก็เหนื่อยก็ต้องทำต้องอดอาหาร
1 วัน 2 วัน 3 วันก็ต้องทำแต่ต้องพยายามไปร่างนำเสนอกฤษฎีกาใหม่เพื่อจะส่งไปที่เมืองต่างๆก็ต้องทำต้องหาทางม้าเร็วไปส่งยังไงก็ต้องวางแผนทำให้ทุกอย่างต้องทำเมื่อเราได้รับสิทธิพิเศษเราต้องรับผิดชอบในการทำตามสิทธิพิเศษอันนั้นและขอบคุณพระเจ้าสุดท้ายพวกเขารอดทั้งชนชาติเพราะว่าโมเดคายกล้าหาญแล้วก็รับผิดชอบในการแก้สิ่งที่ตัวเองเป็นคนก่อเรื่องขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวและเอสเตอร์ก็เช่นเดียวกันต้องกล้าหาญรับผิดชอบเสี่ยงต่อความปลอดภัยของตนเองอนาคตตนเองเพื่อเอกชนชาติของเขาเองผมไม่ทราบพระเจ้าเตรียมพวกเราไว้ทำอะไรบ้างแต่ทุกคนจะมีสนามของตัวเองมีเวทีของตัวเองพระเจ้าจะใช้เราทั้งหลายได้ตามบทบาทที่เราเป็นตามตำแหน่งที่เรามีต้องถามพระเจ้าเดี๋ยวว่าพระเจ้าเราอยู่สิทธิพิเศษอันนี้อยู่ในฐานะอันนี้พระองค์ประสงค์ให้เรามีบทบาทอะไรเด็กยังมีบทบาทของเด็กได้ผู้หญิงมีบทบาทของผู้หญิงได้ที่ทำงานของเราชุมชนของเราสังคมของเราแวดวงอาชีพของเราเราทุกคนใครรับสิทธิพิเศษจากพระเจ้าจงถามตัวเองว่าพระเจ้าให้ตำแหน่งนี้มาข้าพเจ้าขอยอมรับว่าตำแหน่งนี้คือพื้นที่แห่งความรับผิดชอบงั้นขอพระเจ้าได้อวยพรทุกคนใครมีพื้นที่รับผิดชอบจงกล้าหาญทำหน้าที่นั้นไม่ว่าจะตำแหน่งพ่อตำแหน่งแม่ตำแหน่งสามีตำแหน่งภรรยาตำแหน่งพี่น้องตำแหน่งหัวหน้าทุกคนมีพื้นที่รับผิดชอบจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดและทำตามหน้าที่นั้นให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าอาจไม่ได้วางเราในจุดหรือสถานที่ที่ง่ายที่สุดแต่พระองค์ทรงวางเราไว้ในที่ที่ความรับผิดชอบของเรานั้นมีความหมายที่สุดเราจะไปเปรียบเทียบกับใครไม่มีใครเหมือนกับใครนั้นถ้าหากว่าพระเจ้าเมตตาเราอย่าให้เราเงียบอย่าให้เราเงียบเมื่อพระเจ้าทรงให้เรามีเสียงนะจงใช้เสียงของเราอย่าทำให้ความกลัวทำให้เราเงียบอันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าสอนเราทั้งหลายนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดนำเราอย่าปล่อยนะครับให้เรารอคอยจนกว่าเราจะดีพร้อม100%เราถึงจะทำในสิ่งที่ดีถ้าเป็นสิ่งที่ดีลงมือทำได้ขอพระเจ้าด้วยอวยพรของพระเจ้าย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่าปล่อยให้ความกลัวของเราทำให้เราพลาดจากเหตุผลที่พระเจ้าวางเราไว้ตรงตำแหน่งนั้นพระเจ้าวางเราตรงตำแหน่งนั้นพระเจ้ามีพระประสงค์จงถามพระเจ้าและจงใช้ตำแหน่งนั้นของท่านเป็นที่ที่เรารับผิดชอบต่อพระประสงค์ของพระเจ้า